สวัสดีครับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้ทำวิธีการติดตั้งตัวถาดซอยเอียงมาให้รับชมนะครับผมก็เริ่มใช้บานจริงมาซอยได้แล้วนะครับผมหลังจากที่เราได้ติดตั้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนาะปกติแล้วเราจะต้องเทเอียงตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันทำงานยุ่งยากเหมือนที่ผมทำอยู่นะครับปกติเราจะซอยต่างหากเลยแล้วก็มาติดตั้งกับตัวชิ้นงานอีกทีหนึ่งถ้าเราจะใช้ตัวดอก45องศามาตีก็ได้นะครับผมแต่ผมเลือกที่จะใช้วิธีนี้ดีรวดเร็วแล้วก็ง่ายสำหรับคนที่ใช้ปานจำนวนมากๆสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับผมมันจะรวดเร็วกว่าเนาะโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ